ในดินแดนอันงดงามแห่งสวรรค์ที่ประกอบด้วยผืนนภา สมุทร และภูเขาหิมะขาวปกคลุมเบื้องหลัง มีกลุ่มชนเผ่าเทพอาศัยรวมกันอยู่นับร้อยนับพันปี พวกเขามีวัฒนธรรมและขนบธรรมเนียมประเพณีที่แตกต่างหลากหลายแต่กลับอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ยกเว้นความขัดแย้งอันดำรงอยู่ระหว่างสองเผ่าใหญ่คู่อริ นั่นคือเผ่าเทพทาราและเผ่าเทพวิหก สองเผ่าพันธุ์ที่เป็นศัตรูกันมาช้านานพร้อมความขุ่นเคืองระหองระแหงจนแทบลืมที่มาของการนองเลือดนี้ไปเสียสิ้น เผ่าเทพทารานั้นมีร่างสูงสง่างาม ผิวพรรณนวลละมุนราวกระหยดน้ำทารา และได้รับพรพลังเหนือธรรมชาติจากสายน้ำแห่งสวรรค์อำนาจการควบคุมน้ำนี่เองที่ทำให้พวกเขาร่ำรวยก้าวหน้าและมีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งกว่าเผ่าอื่นๆในสวรรค์ส่วนเผ่าเทพวิหกนั้นมีร่างเพียวลมด้วยปีกสีเงินเป็นประกายระยิบระยับกายพวกเขาเบาปิวราวปุยเมฆพลังพิเศษคือการบินปัดเปลี่ยวจากแหล่งหนึ่งสู่อีกแหล่งหนึ่งได้อย่างคล่องแคล่วแต่ด้วยขนบประเพณีนิยมความสงบทำให้พวกเขาตั้งรกรากอยู่ในดินแดนทานน้ำและป่าไม้สลับซับซ้อนความทะนงตนและหวาดกลัวของเผ่าเทพทารากลายเป็นตัวเร่งให้แผนร้ายมุ่งล้มล้างเผ่าเทพวิหกถือกำเนิดขึ้นท่ามกลางพลังอำนาจเหนือกว่าองค์ราชาสถาพรแห่งเผ่าเทพทาราเกรงกลัวอานุภาพอันยิ่งใหญ่ของเผ่าวิหกจะคุกคามอำนาจครอบครองจนในที่สุดจึงตัดสินใจวางแผนขจัดเผ่าวิหกเสียให้หมดสิ้นไปและแผนการขจัดล้างเผ่าเทพวิหกอย่างนองเลือดนั้นองค์ราชาสถาพรมอบหมายให้องค์ราชธิดาที่ทรงเลือกสรรมาเป็นกรณีพิเศษนั่นคือองค์หญิงชยาธรพระธิดาผู้งดงามปรีชาอาหารประดุจกุลธิกาเพชรเม็ดงามของพระราชสกุลเทพทาราเลยทีเดียวณราชอุทยานอันรื่นรมย์แห่งหนึ่งเสียงสำเนียงของพระราชาตัดดังก้องกังวานเรียกหาองค์หญิงผู้เป็นที่พึ่งพิงแห่งรัชทายาทชยาธรธิดาที่รักยิ่งของเรามานี่เถิดพระธิดาองค์งามสูงส่งในชุดขาวทับทิมทรงถวายบังคมต่อพระบิดาด้วยกิริยาสง่างามรับสั่งเถิดพระบิดาชยาธรประนมมือรับคำสั่งพระราชาทรงเปล่งวาจาเยี่ยงฟ้าคำรนด้วยน้ำเสียงเจียราชองค์การธิดาของข้าคงทราบถึงวีรกรรมแห่งเผ่าพวกเราเป็นอย่างดีวิถีที่เราเดินมาถึงปัจจุบันด้วยความรุ่งเรืองและพัฒนาอารยะนั้นไม่ใช่เรื่องปกติธรรมดาเรายังต้องสู้รบต่อสู้กับผู้คนนอกรีดที่พยายามลงล้ำพวกเรามาโดยตลอดแต่พระสโลสวนียังไม่ทรงละทิ้งพวกเราแน่นอนด้วยนี่เป็นเวลาแห่งการเริ่มต้นใหม่เราต้องขจัดเผ่าสกปรกชาววิหกให้สิ้นซากไปจากสวรรค์เสียทีก่อนที่พวกมันจะมาคุกคามเชื้อสายของพวกเราในขณะเดียวกันณราชวังอันงดงามของเผ่าเทพวิหกบรรยากาศแจ่มใสราวอากาศบริสุทธิ์ยามรุ่งอรุณนกนานาพันธุ์เสกสรรเสียงร้องระรื่นในอุทยานรอบราชวังพระองค์เจ้าชาลักษณ์องค์ชายผู้ทรงเกียรติยศในหมู่เทพวิหกกำลังรอรับการเสด็จมาของคู่หมั่นพระองค์จากเผ่าเทพทาราชาลักษณ์นั่งสำรวมอยู่ในรัศมีแสงสะท้อนจากองค์ทิพย์รัศมีประดับบานหน้าต่างอาคารปราสาทหลังใหญ่เสียงรำมูลของพระมารดารัชนีจึงดังแว่วมาชาลักษณ์องค์ชายผู้เป็นที่รักยิ่งของมารดาความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองเผ่านี้จะเป็นสะพานบุญเชื่อมสายใยแห่งสันติสุขระหว่างพวกเราผู้เป็นชนชาติเล็กๆกับเผ่าใหญ่โตมั่งคั่งเยี่ยงเทพทาราด้วยรูปโฉมหล่อเหลางดงามสมบูรณ์พร้อมทั้งคุณสมบัติภายในหาได้ยากชาลักษณ์จึงโค้งศีรษะประนมมือตอบอย่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระมารดาผู้เป็นที่เคารพสูงสุดข้าจะปฏิบัติตามพระประสงค์ของพระองค์และพระบิดาทุกประการเพื่อความสงบร่มเย็นของเผ่าชนชาววิหกด้วยน้ำเสียงที่มั่นคงแต่
แต่มิอาจปิดบังความหวั่นเกรงได้ พระมารดาทรงเอ่ยสุดท้าย เช่นนั้นแล้วจงเตรียมพร้อมรับการอภิเษกสมรสกับคู่หมั่นสัมพันธ์ให้ดีล้วนเป็นผลประโยชน์ของพวกเราทั้งสิ้นยามรุ่งอรุณของวันพิธีอภิเษกสมรสสายลมอ่อนพิ้วละมุนพัดผ่านมาดำรงคงไว้ซึ่งบรรยากาศงดงามราวฝันในสวรรค์เมฆาขาวปุยนุ่มเคลื่อนผ่านท้องนภาอย่างช้าๆประหนึ่งครองจิตวิญญาณไว้ในภวังค์แห่งความสุขณลานพิธีกลางแจ้งของราชวังเทพวิหกเหล่าญาติสนิทมิตรสหายได้จัดเตรียมการรองรับเสด็จสิ้นแล้วเพื่อต้อนรับเจ้าสาวจากเผ่าเทพทารามุ่งไปสู่จุดสูงสุดของอุทยานบัลลังก์รัตนชาติประดับด้วยรัศมีวิบูลย์เพียบพร้อมรอการเสด็จมาของผู้บ่าวสาวองค์ชายชาลักษณ์สวมชุดอภิเษกสีขาวบริสุทธิ์สมกับฐานะจอมราชันของนภาเตือนก้าวสง่างามเด่นเป็นสง่าพร้อมด้วยอาคันตุกะลายล้อมขณะที่องค์หญิงชยาธรในคราเจ้าสาวสูงส่งงดงามพวยมหาผมรบเกษาด้วยดอกไม้หอมยวนใจก้าวมาพร้อมใบหน้ายิ้มระไมไม่หวั่นใจไปกับโศกนาฏกรรมที่กำลังรอพวกเขาอยู่ความงดงามของพิธีกรรมหน้าตราตรึงนั้นถึงกับดลใจให้สถาปนิกอวตารบันทึกเป็นภาพเขียนเพื่อกั่นกรองมรดกตาไว้ในครั้งหน้าทว่าใต้ความอันลึกซึ้งที่ดำรงคงอยู่นั้นแฝงไปด้วยอุบายอันมืดมนเต็มไปด้วยแผนการร้ายและเจตนาอันชั่วร้ายหลังพิธีอภิเษกสมรสยิ่งใหญ่ที่ยังวงเวียนในความทรงจำอยู่ผู้บ่าวสาวใหม่ชยาธรและชาลักษณ์ได้ถูกพาตัวเข้าสู่ห้องหอที่จัดเตรียมไว้สำหรับคืนวิวาห์ความสวยงามโอ้อาของสถานที่สะท้อนผ่านดวงตาเบิกกว้างของชยาธรแต่นั่นเป็นเพียงมายาคลุมเครือที่ปกปิดความเจ็บปวดและความขุ่นเคืองอยู่เบื้องลึกเมื่อสายตาของบรรดาผู้คนที่มาร่วมงานชยาธรก็เผชิญหน้ากับความจริงที่นางได้ตกอยู่ภายใต้แผนการชั่วร้ายของพระราชบิดาแต่นางก็ไม่อาจหันหลังให้สิ่งที่ตนเองเชื่อมั่นไม่คู่เช่นกันเพราะนั่นจะเท่ากับสละความเป็นเทพของตนเองไปโดยสิ้นองค์ชายผู้เป็นที่เคารพข้าไม่อาจเปิดเผยความลับให้รู้ไปได้มากกว่านี้แต่การวิวาห์มงคลในวันนี้ไม่ได้เป็นเพียงความสุขและสันติสุขบริสุทธิ์ดังที่ทุกคนเข้าใจแต่มันคือแผนการลับเพื่อกำจัดเชื้อสายของท่านให้สูญสิ้นชาลักษณ์ตกตะลึงและหวาดหวั่นในคราเดียวกันในตาผู้สวยของนางเต็มไปด้วยความกังวลและโศกเศร้าแต่กลับมีแววอ่อนโยนและความจริงใจข้าไม่อาจตกเป็นเครื่องมืออำมหิตได้ต่อไปแล้วหากท่านจะได้รับอันตรายก็ควรจะหนีให้พ้นภัยนี้ขอจงอภัยกับการหลอกลวงของข้าเถิดคำเปิดเผยความจริงอันเจ็บแสบของชยาธรทำให้ชาลักษณ์ตกอยู่ในสภาวะอึ้งงันและหวาดหวั่นความรู้สึกเนิ่นนานที่หล่อเลี้ยงมาด้วยความรักและความไว้วางใจต่อคนรักพันแปรเป็นความขมขื่นและความรู้สึกถูกหักหลังแต่แล้วชาลักษณ์ก็พบกับสายตาเปลี่ยนประกายของชยาธรที่ฉายแววแห่งความจริงใจและรักสุดซึ้งจิตวิญญาณอันงดงามของนางได้ต่อสู้ชนะแผนการโหดร้ายที่พระราชบิดาปลูกฝังลงไปจนสุดท้ายก็ตัดสินใจไม่ยอมเป็นเครื่องมือในการกำจัดเผ่าพันธุ์ของคนรักด้วยความหวาดหวั่นและเนื่องจากความรักอันบริสุทธิ์ผุดผ่องในจิตใจองค์หญิงจึงยอมเสี่ยงชีวิตเปิดเผยความลับอันชั่วร้ายนี้ให้ชาลักษณ์ทราบเพื่อให้เขาหนีพ้นจากอันตรายที่กำลังจะเกิดขึ้นองค์ชายผู้เป็นที่รักของข้าไม่มีสิทธิ์ที่จะทำร้ายท่านแม้แต่น้อยหากเราร่วมหนีไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้สักวันหนึ่งอนาคตข้างหน้าเราจะได้อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขไม่มีอำนาจไหนสามารถขวางกั้นรักแท้ของเราได้น้ำตารินไหลอาบแก้มองค์หญิงคราวแรกที่มีใครร้องไห้ในค่ำคืนซึ่งควรจะเป็นค่ำคืนที่สุดแสนวิเศษสำหรับชีวิตคู่ใหม่ชาลักษณ์นิ่งอึ้งกับความกล้าหาญของดวงใจที่เลือกเสียสละทุกสิ่งเพื่อปกป้องเขาจนในที่สุดก็ตกลงปรงใจไปตามนางชยาธรดวงใจของข้าถ้านี่เป็นทางเดียวที่เราจะอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขข้าก็พร้อมเสี่ยงกับเจ้า
เราจะหนีไปพร้อมกันแล้วมองหาทางออกนี้ด้วยกันท่ามกลางเสียงอันไพเราะที่ยังดังก้องอยู่ไกลผู้รักสองหนุ่มสาวผู้โชคร้ายกำลังวางแผนหนีจากอำนาจอำมหิตที่จะเกิดขึ้นในไม่ช้านี้ก้าวแรกของการตัดสินใจครั้งสำคัญนี้นำพวกเขาเข้าสู่เส้นสายใหม่อันนองเลือดและเต็มไปด้วยอันตรายที่รอพวกเขาอยู่ในอนาคตข้างหน้าอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เมื่อแผนการร้ายแรงของเผ่าเทพทาราถูกเปิดเผยความวุ่นวายและการต่อสู้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้จึงเกิดขึ้นราวกับลาวาภูเขาไฟที่พุ่งปะทุขึ้นมาจากใต้พิภพเผ่าเทพทาราผู้วางแผนอันมามหิตได้ปาดเปี่ยวเข้ามามุ่งสังหารลูกสาวผู้หัดหลังตระกูลอย่างชยาธรและคนรักของนางท่ามกลางสภาวะโอลหม่านนี้ชยาธรต้องเผชิญหน้ากับความเจ็บแค้นของพระราชบิดาที่รู้สึกถูกทรยศและการเลือกหักหลังให้กับแผนการอันชั่วร้ายนั้นพระองค์จึงใช้ให้บรรดาเสนาอมาตย์คนสนิทไล่ล่าตัวนางและชาลักอย่างไม่มีประมาทนำตัวมาให้ได้ลูกสาวทรยศที่นำความอับอายขายหน้ามาสู่ตระกูลย่อมต้องถูกลงโทษเพื่อชำระล้างร่างกายและจิตวิญญาณให้บริสุทธิ์พระราชาทรงเดือดดาลด้วยพระพิโรธเหล่าบรรดาขุนนางและทหารจากเผ่าเทพทาราได้แผ่กองกำลังทางเพื่อไล่ล่าผู้ชายหญิงผู้ร้ายกาจยับยั้งความก้าวหน้าในช่วงวิกฤตนี้ทั้งคู่ได้รับความช่วยเหลือจากเหล่าบรรดาเทพทารากลุ่มหนึ่งที่เห็นความผิดและรู้สึกสำนึกผิดพวกเขาเริ่มหันมาช่วยเหลือชยาธรและชาลักอย่างเงียบๆเบื้องหลังเพื่อเป็นการชดเชยความผิดพลาดนั้นท่ามกลางการวิ่งหนีและการโจมตีทั้งจากภายนอกและภายในชยาธรได้ยอมสละชีวิตตนเองเพื่อรักษาชีวิตของชาลักไว้เธอเอาตัวมาถูกพงพระชนด้วยอาวุธร้ายกาจอย่างโหดเหี้ยมแทนองค์ชายชาลักด้านพระราชบิดาขององค์หญิงชยาธรเมื่อเห็นลูกสาวถูกอาวุธแทงก็เสียใจจนหัวใจและร่างสลายเป็นปุยผงเพชรแต่ในความเศร้าสลดนั้นพระองค์ก็รู้สึกได้ถึงพลังแห่งความรักและการเสียสละที่ลูกสาวได้แสดงออกมาองค์หญิงชยาธรผู้งดงามให้ถูกคำสาปให้หลับไหลอย่างไม่มีวันตื่นวิญญาณของนางถูกผนึกไว้ในห้องแก้วที่ลอยอยู่ในกลางอากาศซึ่งเฉพาะเหล่าเทพทาราเท่านั้นที่สามารถเข้าถึงได้ทำให้เหล่าเทพทาราที่คิดสำนึกได้ตั้งใจรวมพลังเพื่อผนึกวิญญาณของนางไว้พวกเขาทราบดีว่าวิญญาณที่บริสุทธิ์ของนางคือกุญแจสำคัญที่จะช่วยปกป้องดินแดนจากความมืดมิดที่กำลังคืบคลานเข้ามาเมื่อเวลาผ่านไปพวกเขาได้ร่วมมือกับเหล่าเทพวิหกและองค์ชายชาลักผู้มีความสามารถในการเดินทางข้ามมิติเพื่อหาวิธีชุบชีวิตองค์หญิงให้กลับมาด้วยพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์และพลังแห่งความรักพวกเขาได้ปลุกวิญญาณขององค์หญิงให้กลับมาสู่ร่างกายที่เคยหลับไหลชาลักเสียใจที่ต้องปล่อยชยาธรไปแต่เพื่อปกป้องชยาธรและควบคุมพลังผนึกที่ใช้ให้ดีที่สุดเขาตัดสินใจใช้พลังเทพวิหกของตัวเองส่งชยาธรไปยังมิติอื่นที่ไม่มีความทรงจำและไม่มีความลำบากเขาหวังเพียงว่าชยาธรจะพบความสุขในมิติใหม่นี้หลายสิบปีผ่านพ้นไปนับตั้งแต่เหตุการณ์โศกนาฏกรรมครั้งนั้นความสงบสุขได้คืนมาสู่ดินแดนสวรรค์บ้างแล้วแต่ร่องรอยแห่งการสูญเสียและบาดแผลก็ยังคงจารึกอยู่ในหัวใจของผู้คนจำนวนมากณดินแดนป่าดงดิบของเผ่าเทพเมคามีเพียงความสงบและความเงียบงันที่ครอบงำอยู่หลุดภาพการหลับไหลของธรรมชาติจนกระทั่งมีเสียงของหญิงสาวร่างบางเดินสลัดผ่านพงหญ้าและกิ่งไม้แห้งกรอบด้วยริ้วรอยความสงสัยเบื้องหลังหญิงสาวผู้นั้นคือองค์หญิงชยาธรที่ได้รับการชุบชีวิตขึ้นมาใหม่ด้วยพลังวิเศษแต่ความทรงจำทั้งหมดของนางกลับสูญสิ้นไปแล้วนางไม่รู้ว่าตนเองมาจากไหนและไม่ทราบอะไรเลยนอกจากการใช้ชีวิตอย่างสงบอยู่ที่นี่กับองค์ชายเทพเมคาผู้ช่วยชีวิตนางไว้ในสภาวะที่หลงลืมบ้านเกิดเผ่าพันธุ์และผ่านเหตุการณ์สะเทือนขวัญครั้งใหญ่มาชยาธรจึงได้รับการเลี้ยงดูและหล่อหลอมให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของเผ่าเทพเมคานางถูกมัดด้วยกฎเกณฑ์และประเพณีของผู้คนที่แปลกหน้าเหล่านี้แม้ในใจลึกๆจะมีความรู้สึกแปลกแยกและหวนรำลึกถึงบางสิ่งบางอย่างบ่อยครั้งก็ตามส่วนชาลัก
องค์ชายจากเผ่าเทพวิหกนั้นหลังจากประสบพบเจอเรื่องราวเลวร้ายเช่นนั้นเขาก็ถูกผนึกร่างและวิญญาณไว้ด้วยพลังอันยิ่งใหญ่เช่นกันมีเพียงความปรารถนาเดียวที่จะได้พบหน้าชยาธรอีกครั้งรวมทั้งความหวังที่จะฟื้นฟูบ้านเมืองของเผ่าวิหกที่ถูกทำลายลงให้กลับคืนมาจนกระทั่งวันหนึ่งเมื่อเขาได้รวบรวมพละกำลังเพียงพอแล้วชาลักปลดผนึกตัวเองออกมาได้จึงตัดสินใจออกตามหาชยาธรท่ามกลางความหวั่นวิตกและความกลัวที่รอคอยอยู่ข้างหน้าแม้นางจะมีชีวิตหรือไม่ก็ตามแต่เขาคงไม่ลดละความพยายามในครั้งนี้แน่นอนหลังจากค้นหามาอย่างยาวนานชาลักก็สามารถตามหาร่องรอยของชยาธรมาพบที่ดินแดนป่าดงดิบของเผ่าเทพเมคาได้สำเร็จนับเป็นโอกาสทองที่เขารอคอยมานานหลายสิบปีและคราวนี้ถือเป็นโอกาสสุดท้ายของเขาแล้วในการฟื้นฟูชีวิตของคนรักตลอดจนเยียวยารักษาบาดแผลของวิกฤตการณ์ครั้งนั้นให้หายขาดทว่าเมื่อได้พบหน้านางแล้วสิ่งที่ชาลักได้เจอกลับเป็นความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่หลวงที่สุดในชีวิตนางดูเปลี่ยนไปจากที่เคยเป็นแววตาที่คุ้นเคยนั้นหายไปแล้วนางมีสีหน้าจ้องมองเสียวซีดราวกับหญิงสาวป่าในร่างกายของอัครสตรีผู้งดงามในสมัยก่อนสิ่งน่าเศร้ายิ่งกว่านั้นคือชยาธรไม่มีทีท่าว่าจะจดจำเขาได้เลยการที่นางไม่แม้แต่จะจดจำเหตุการณ์นองเลือดที่ผ่านมาย่อมหมายความว่าความทรงจำทั้งหมดของนางได้สูญสิ้นไปแล้วคงมีเพียงผลจากการผนึกตนของชาลักเองที่ทำให้เขายังคงรักษาความทรงจำเอาไว้ได้ท่านผู้สูงศักดิ์ข้าไม่เคยรู้จักท่านหรือจดจำเหตุการณ์ใดๆที่ท่านกล่าวถึงเลยข้าเป็นเพียงหญิงสาวคนหนึ่งผู้ไร้บ้านเกิดเผ่าพันธุ์ที่ได้รับการช่วยชีวิตจากองค์ชายเผ่าเทพเมคาอาศัยอยู่ที่นี่เพื่อตอบแทนบุญคุณคำพูดของชยาธรราวคมดาบแทงตรงไปยังหัวใจของชาลักเต็มเป่าเขารู้สึกราวถูกผลักออกห่างจากความทรงจำและชีวิตในอดีตแม้จะได้พบชยาธรอีกครั้งแต่ชาลักก็ไม่อาจปิติยินดีได้เต็มที่เมื่อนางไม่เพียงแต่สูญเสียความทรงจำแต่ยังดูราวกับตกอยู่ในอิทธิพลของเผ่าเทพเมคาจนแทบจะเกินกายไปเสียแล้วเขาตระหนักดีว่าต้องทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อคืนความทรงจำให้นางมิฉะนั้นแผนการกู้ชาติกู้ชนของเผ่าวิหกจะไม่สำเร็จได้แต่ในสถานการณ์เช่นนี้ชาลักจึงจำเป็นต้องปกปิดความเป็นเทพเอาไว้ก่อนเพราะเผ่าเทพเมคามีกฎเกณฑ์ห้ามการเข้าพบสัมผัสกับผู้มีวิญญาณวิเศษที่อาจนำมาสู่การลงโทษอย่างร้ายแรงทางใจหนึ่งเขาก็คิดหาวิธีเข้าหาชยาธรและค่อยๆคืนความทรงจำนั้นกลับคืนมาหลายเดือนผ่านไปชาลักพยายามใช้ทุกวิถีทางในการเรียกร้องความทรงจำของชยาธรกลับคืนมาตั้งแต่การพาไปสถานที่ต่างๆในดินแดนสวรรค์ที่พวกเขาเคยไปด้วยกันการร้อยเรียงถ้อยคำอันแสนหวานล้ำจนถึงการปลุกเร้าอารมณ์ความรักด้วยบทกวีไพเราะงดงามแต่ก็ดูเหมือนว่าสิ่งเหล่านั้นจะล้มเหลวไปหมดองค์ชายแห่งเผ่าเทพเมคาผู้เป็นโอรสบุญธรรมผู้ช่วยเหลือชยาธรเริ่มรู้สึกถึงการคุกคามของชาลักจึงเกิดความริษยาและโกรธเคืองอย่างรุนแรงเขามองชาลักเป็นภัยคุกคามที่จะพรากชยาธรไปจากเขาจึงตัดสินใจเอาตัวรอดด้วยการโจมตีและขับไล่บุรุษผู้มาแย่งชิงรักนี้ออกไปอย่างไม่มีทางเลือกสถานการณ์ตึงเครียดเหล่านี้นำไปสู่การปะทะกันอย่างหนักจนในที่สุดชยาธรเริ่มฟื้นความจำได้บางส่วนก็ตระหนักถึงเรื่องราวอันน่าเศร้าในอดีตนางจึงร้องขอความสงบสันติด้วยน้ำตาอับแก้มความทั้งเปิดเผยความจริงต่อหน้าเผ่าเทพเมธาทั้งหมดท่านทั้งหลายข้าเป็นผู้หนึ่งจากเผ่าเทพทาราและวิหกในอดีตข้าเคยมีรักข้ามผ่านเรื่องราวโศกนาฏกรรมที่น่าสะพรึงกลัววันนี้เป็นโอกาสของข้าที่จะลบล้างความแค้นและความเกลียดชังเหล่านี้เพื่อให้สันติสุขกลับมาครองดินแดนสวรรค์อีกครั้งจากจุดเริ่มต้นครั้งนั้นสิ่งที่ตามมาคือการสารภาพและการให้อภัยซึ่งกันและกันองค์ชายเผ่าเทพเมคา
ยอมรับว่าตนเองแค่ริษยาและคิดผิดไปโดยไม่รู้เบื้องหลังที่แท้จริงด้วยพลังรักอันบริสุทธิ์ของคู่รักหนุ่มสาวนำไปสู่เหตุการณ์อัศจรรย์เมื่อทุกเผ่าพันธุ์เทพถูกผนึกร่างและวิญญาณได้รับการปลดปล่อยกลับคืนมาอย่างปลอดภัยภายใต้บรรยากาศอบอุ่นของการให้อภัยและความรักที่ทรงพลังบ้านเมืองของชาวเผ่าวิหกได้รับการฟื้นฟูขึ้นมาใหม่ดินแดนสวรรค์ก็กลับมาครองด้วยสันติสุขอีกครั้งและเหนือสิ่งอื่นใดความรักของชาวของชิยาธรและชาละได้เติบโตเข้มแข็งยิ่งขึ้นจากบททดสอบชีวิตนี้การสายใยอันยืดยาวไปชั่วนิรันดร